rồi đóพี่น้องเอ้ยผมทำอย่างนี้ละไม่กินอย่างกันเว้นก็ทำค่อยละเปียกคนนอนเลยเดี๋ยวจักเว้นละหอมบริยอดพกนักเดี๋ยวไปในป่าอย่างมืดตึ๊บเลยทำแผลเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยเคยฝนทำอย่างกระห้ำยืนเบิดปีเอารถตกหนักฝนตกหนักเดี๋ยวกบเส้นโฮมมาท่านเดี๋ยวก็ไปทั้งทุ่งหน้าขายจากฝากเลยโอ้จ่าห้องน้ำไหลน้ำห้องยางมาเนี่ยตาไปแล้วมันมาเบิ่งด้านพี่บาดนี้พี่น้องเอ้ยอย่างจริงน้ำนี่มันน้ำไหลข้างเตือนเลยตกหนักจากเป็นหน้ากล้องแล้วปวดเลยโดนแล้วพี่น้องเต้าเลยนี่เป็นบัดที่ข้างเลย